สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง TJ Channel จะพาถักเสื้อสวยๆนะคะลายจะเป็นแบบนี้ค่ะส่วนปลายแขนจะเป็นบานๆแบบนี้นะคะถ้าใครอยากรู้ว่าถักยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะอุปกรณ์ไหมซัมเมอร์เส้น16 3สีและเข็มโครเชต์เบอร์1/0ค่ะทำไหมพรมเป็นห่วงคล้ายเลข0ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านถักโซ่3ห่วงโซ่3ห่วงโซ่ที่ถักขึ้นมานี้นับเป็น1หลักนะคะถัก F ลงไปในห่วงตรงนี้2หลักค่ะรวมเป็นทั้งหมด3หลักค่ะถักโซ่2ถัก F ลงในห่วงวงกลม3หลักค่ะถักโซ่2ถัก F ลงในห่วงวงกลม3หลักค่ะถักโซ่2ถัก F ลงในห่วงวงกลมอีก3หลักค่ะต่อไปให้ดึงชายไหมตรงนี้ให้แน่นๆนะคะถักโซ่2แล้วเชื่อมแถวค่ะต่อไปให้เชื่อมแถวซึ่งเราจะเชื่อมตรงหลักที่เราถักโซ่3ขึ้นมาตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านและดึงปิดค่ะแถวที่1ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปขึ้นแถวที่2ค่ะถักโซ่3โซ่3นี้นับเป็น1หลักให้ถัก F อีก2หลักลงในช่องตรงนี้นะคะต่อด้วยถักโซ่1ค่ะถัก F 3หลักลงในช่องตรงนี้นะคะถักโซ่2แล้วถัก F อีก3หลักลงในช่องเดียวกันนะคะช่องเดิมตรงนี้ค่ะถักโซ่1ต่อด้วยถัก F 3หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ
ถักโซ่2ถัก F 3 หลักลงในช่องเดิมนะคะถักโซ่1ต่อด้วยถัก F 3 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่2ถัก F 3 หลักลงในช่องเดียวกันนะคะถักโซ่1ถัก F 3 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักลงช่องเดียวกันกับ3หลักแรกนี้นะคะต่อด้วยถักโซ่2แล้วก็เชื่อมแถวค่ะเชื่อมแถวตรงหลักแรกตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านแล้วก็ดึงปิดค่ะแถวที่2ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเราจะถักสีละ2แถวค่ะแถวต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นสีใหม่นะคะวิธีเปลี่ยนสีไหมพรมเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะควักไหมพรมเส้นใหม่ดึงผ่านดึงชายไหมพรมกับดึงไหมพรมเส้นเก่าให้ตึงๆนะคะถักโซ่3โซ่3นี้นับเป็น1หลักนะคะให้ถัก F อีก2หลักลงในช่องแรกตรงนี้ค่ะต่อไปเราจะตัดไหมพรมเส้นเก่าออกนะคะแล้วเราก็จะมัดชายไหมพรมเส้นเก่าเข้ากับชายไหมพรมเส้นใหม่ค่ะเอาชายไหมพรม2เส้นนี้มัดติดกันนะคะชายไหมพรมเราจะมาตามเก็บที่หลังนะคะเดี๋ยวเราถักต่อไปเลยค่ะถักโซ่1ต่อด้วยถัก F 3 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่1ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไปค่ะตรงนี้จะเป็นตรงมุมแล้วนะคะตรงมุมนี้เราจะถัก F 3 หลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ถัก F อีก3หลักลงในช่องเดียวกันนี้นะคะถักโซ่2ค่ะถัก F อีก3หลักลงในช่องเดียวกันค่ะตรงมุมของสี่เหลี่ยมเราจะถักแบบนี้ทุกครั้งนะคะถักโซ่1
ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไปค่ะช่องต่อไปจะเป็นมุมแล้วนะคะถักโซ่1ตรงมุมก็ถักเหมือนเดิมค่ะถัก F 3 หลักต่อด้วยโซ่2แล้วก็ถัก F อีก3 หลักลงในช่องเดียวกันนะคะถักโซ่1ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไปช่องต่อไปเป็นมุมนะคะถักโซ่1ต่อด้วยถักมุมนะคะคือถัก F 3 หลักแล้วก็ต่อด้วยโซ่2แล้วก็ถัก F อีก3 หลักลงในช่องเดียวกันค่ะถักโซ่1ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไปค่ะช่องต่อไปตรงนี้จะเป็นมุมนะคะโดยที่เราถักมาแล้ว3 หลักเราจะถักอีก3 หลักลงในช่องเดียวกันค่ะถักโซ่1ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไปตรงนี้นะคะต่อไปถักโซ่2แล้วก็เชื่อมแถวนะคะแถวที่3เสร็จแล้วนะคะเราจะถักสีละ2แถวต่อไปจะขึ้นแถวที่4สีเดิมค่ะถักโซ่3ถัก F 2 หลักลงในช่องแรกตรงนี้ค่ะถักโซ่1ต่อด้วยถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไปค่ะถักโซ่1ต่อด้วยถัก F อีก3 หลักลงในช่องถัดไปค่ะช่องต่อไปเป็นมุมแล้วนะคะถักเหมือนเดิมค่ะถักโซ่1ถัก F 3 หลักลงในช่องนี้ค่ะต่อด้วยถักโซ่2แล้วก็ถัก F อีก3 หลักลงในช่องเดียวกันนี้นะคะถักโซ่1ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไปค่ะถักโซ่1ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไปถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงนะคะเมื่อเราถักมารอบแล้วให้เราถักโซ่2แล้วก็เชื่อมปิดแถวนะคะ
เราจะถักสีละ2แถวค่ะต่อไปเราจะถักสีที่3นะคะถักโซ่3ถัก F 2 หลักลงในช่องตรงนี้นะคะต่อไปตัดไหมพรมเส้นเดิมออกค่ะแล้วเอาชายไหมพรมเส้นเก่ากับเส้นใหม่มาติดกันไว้นะคะชายไหมพรมเดี๋ยวเราค่อยมาตามเก็บทีหลังถักต่อไปเลยนะคะถักโซ่1ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไปค่ะต่อด้วยถักโซ่1สลับกับ F 3 หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตรงมุมนะคะตรงมุมสี่เหลี่ยมเราก็จะถักเหมือนเดิมค่ะถักเหมือนที่เราถักมาก่อนหน้านี้ถึงตรงมุมแล้วนะคะถักเหมือนเดิมค่ะถักโซ่1ถัก F 3 หลักลงในช่องมุมตรงนี้ค่ะเสร็จแล้วถักโซ่2แล้วก็ถัก F ต่ออีก3หลักลงในช่องเดิมนะคะถักสลับสีละ2แถวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งได้ความกว้างของเสื้อเท่าที่เราต้องการนะคะโดยความกว้างของเสื้อจะวัดที่ตัวของคนใส่นะคะถักจนกระทั่งได้ความกว้างของเสื้อเท่าที่เราต้องการแล้วนะคะโดยเราวัดจากตัวคนที่ใส่อะค่ะความกว้างของเสื้อตัวนี้จะอยู่ที่42เซนติเมตรนะคะต่อไปเราจะมาถักไหล่2ข้างนะคะโดยเว้นตรงช่วงคอไว้โดยจะใช้เข็มกลัดมาร์กไว้นะคะเราจะนับช่องดอกจากมุมตรงนี้นะคะมา7ช่องค่ะเอาเข็มกลัดมาร์กไว้นะคะมุมด้านนี้ก็นับเหมือนกันค่ะนับช่องดอกมา7ช่องค่ะเอาเข็มกลัดมาร์กไว้นะคะช่องตรงกลางตรงนี้เราจะเว้นไว้เป็นคอเสื้อนะคะเราจะไม่ถักตรงนี้เราจะถักไหล่2ข้างนะคะซึ่งเสื้อตัวนี้คอค่อนข้างกว้างถ้าใครไม่ชอบเสื้อคอกว้างก็อาจจะนับตรงไหล่เข้าไปประมาณ10หรือ12ช่องดอกก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาถักไหล่ข้างนี้กันก่อนนะคะสลับสีไหมพรมต่อเลยนะคะวิธีสลับสีไหมพรมก็ทำเหมือนเดิมค่ะถักโซ่3ตัดไหมพรมสีเดิมออกนะคะแล้วเอาชายไหมพรมสีเก่ากับสีใหม่มัดติดกันไว้ค่ะ
พลิกกับชิ้นงานโซ่3ที่เราถักขึ้นมานับเป็น1หลักค่ะถัก F ต่ออีก2หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะถักโซ่1ถัก F 3หลักลงในช่องถัดไปค่ะถักโซ่1สลับกับถัก F 3หลักไปเรื่อยๆนะคะจนถึงตรงเข็มกลัดที่เรากลัดมาร์กไว้อะค่ะเมื่อเราถักมาถึงตรงที่เราเข็มกลัดมาร์กไว้แล้วให้เราเอาเข็มกลัดออกนะคะแล้วก็ถัก F 3หลักลงในช่องที่เราเอาเข็มกลัดมาร์กไว้อะค่ะถักโซ่3พลิกกับชิ้นงานถัก F 3หลักลงในช่องตรงนี้นะคะต่อด้วยถักโซ่1สลับกับ F 3หลักไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสุดแถวค่ะถัก F 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะต่อไปสลับสีไหมพรมค่ะวิธีเปลี่ยนสีไหมพรมก็ทำเหมือนเดิมนะคะถักโซ่3ตัดไหมพรมเส้นเดิมออกค่ะแล้วเอาชายไหมพรมเส้นเก่ากับเส้นใหม่มัดติดกันไว้นะคะพลิกกับชิ้นงานถัก F 2หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะต่อด้วยถักโซ่1สลับกับ F 3หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวนะคะเมื่อถักมาจนกระทั่งสุดแถวตรงนี้เราจะถัก F 3หลักลงในช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ
ขึ้นแถวต่อไปถักโซ่3ค่ะพลิกกับชิ้นงานถัก F 3หลักลงในช่องตรงนี้นะคะต่อด้วยถักโซ่1สลับกับ F 3หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะหลังจากถักสีเขียวเสร็จแล้วต่อด้วยถักสีน้ำตาลอีก2แถวค่ะเสื้อตัวนี้เราจะถักไหล่6แถวนะคะตอนนี้ถักสีม่วงไปแล้ว2แถวกำลังถักสีเขียว2แถวแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอีก2แถวก็จะครบ6แถวค่ะตอนนี้เราถักไหล่ครบ6แถวแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปให้เราปิดชิ้นงานไหล่ด้านนี้ก็ถักเหมือนกันนะคะถักเหมือนไหล่ด้านนี้ค่ะเมื่อถักไหล่ทั้ง2ข้างเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราจะมาเก็บชายไหมพรมพวกนี้กันค่ะวิธีเก็บชายไหมพรมเราจะใช้เข็มโครเชต์นะคะควักชายไหมพรมสอดไปสอดมาค่ะเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะเก็บชายไหมพรมแบบนี้ให้หมดเลยนะคะหลังจากเก็บชายไหมพรมเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะให้ถักเหมือนกันแบบนี้อีกชิ้นหนึ่งค่ะเอา2ชิ้นประกบกันค่ะต่อไปเราก็จะมาถักให้ไหล่ติดกันนะคะใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านถักโซ่1ค่ะดึงชายไหมพรมมาด้านซ้ายแล้วถักครอบเพื่อเก็บชายไหมพรมไปด้วยเลยนะคะถัก X ประกบติดทั้ง2ชิ้นไปจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะเดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะอย่าลืมถักครอบเก็บชายไหมพรมไปด้วยเลยนะคะ
ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะเมื่อเราถักมาจนกระทั่งสุดแถวแล้วให้เราปิดชิ้นงานนะคะเมื่อถักติดกันแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะด้านนี้เป็นด้านในเสื้อค่ะด้านนอกเสื้อจะเป็นแบบนี้นะคะส่วนไหล่อีกข้างหนึ่งก็ถักติดเหมือนกันเลยนะคะถักเหมือนด้านนี้ค่ะเมื่อถักไหล่ติดทั้งสองข้างแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้เป็นตะเข็บด้านในเสื้อนะคะเมื่อเราถักเสร็จแล้วเราจะกลับด้านนอกออกมาค่ะเราจะมาถักตรงด้านข้างของเสื้อนะคะเราจะเว้นช่วงแขนไว้ค่ะช่วงแขนเราจะเว้นไว้20เซนติเมตรนะคะโดยวัดจากไหล่ลงมาให้ได้20เซนติเมตรค่ะเสร็จแล้วเอาเข็มกลัดมาร์กไว้ตรงเสื้อผืนหน้านะคะให้นับจำนวนช่องช่วงลายนะคะว่ามีกี่ช่องโดยนับจากตรงมุมตรงนี้นะคะแล้วก็นับไปค่ะว่ามีกี่ช่องตั้งแต่มุมเนี้ยลงไปถึงตรงเข็มกลัดนะคะเสื้อตัวนี้ช่องแขนนับได้14ช่องลายนะคะต่อมาให้เรานับผืนข้างหลังตรงนี้นะคะโดยนับจากมุมเหมือนเดิมค่ะนับไปที่14ช่องลายเมื่อเรานับได้ช่องที่14แล้วให้เอาเข็มกลัดที่อยู่ชิ้นหน้าตรงนี้นะคะเอามากลัดชิ้นหลังให้ติดกันค่ะ แขนอีกด้านก็ทำเหมือนกันนะคะ โดยนับช่องลายให้ได้14ช่องลาย เสร็จแล้วก็เอาเข็มกลัดมาร์กไว้ตรงที่ชิ้นแรกอะค่ะ เสร็จแล้วก็ไปนับที่ชิ้นหลังให้ได้14ช่องลาย เสร็จแล้วก็เอาเข็มกลัดที่อยู่ชิ้นแรกเข้าไปกลัดชิ้นด้านหลังให้ติดกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องแขนนะคะ ตรงนี้จะเว้นไว้เป็นช่องแขนนะคะ ต่อไปเราจะมาถักด้านข้างของเสื้อให้ติดกันนะคะ ถักถึงเข็มกลัดเลยค่ะ ส่วนตรงช่องแขนนี้จะเว้นไว้ไม่ถักติดกันค่ะวิธีถักให้ด้านข้างของตัวเสื้อติดกันก็จะถักเหมือนกันนะคะถักเหมือนตรงที่ไหล่อะค่ะใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านถักโซ่1เวลาถักอย่าลืมดึงชายไหมพรมมาด้านซ้ายแล้วถักครอบเพื่อเก็บชายไหมพรมไปด้วยเลยนะคะถัก X ช่องละหลักลงทั้ง2ชิ้นนะคะเพื่อให้2ชิ้นติดกันค่ะต้องจัดชิ้นหน้าและชิ้นหลังให้ลายตรงกันนะคะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงตรงเข็มกลัดเลยค่ะ เมื่อเราถักมาถึงตรงเข็มกลัดแล้วให้เราปิดชิ้นงานนะคะ
เสร็จแล้วตะเข็บตรงด้านข้างเสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตะเข็บด้านในเสื้อนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ถักเหมือนกันนะคะ เมื่อเราถักไหล่ของเสื้อทั้งสองข้างติดกันแล้วก็ถักตรงด้านข้างของตัวเสื้อติดกันแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตะเข็บเนี้ยจะเป็นตะเข็บด้านในของตัวเสื้อ เดี๋ยวเราพลิกกลับเพื่อเอาด้านนอกของตัวเสื้อออกมาค่ะ ด้านนอกของตัวเสื้อตะเข็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาถักแขนเสื้อกันนะคะ เริ่มถักแขนตรงมุมรักแร้ตรงนี้นะคะ ควักไหมพรมดึงผ่านต่อด้วยถักโซ่5ห่วงโซ่ค่ะ ถัก x 1หลักลงในช่องว่างระหว่างดอกตรงนี้ค่ะ ถักโซ่5ห่วงโซ่ ถัก x 1หลักลงในช่องว่างระหว่างดอกค่ะ ถักโซ่5ห่วงโซ่สลับกับ x 1หลักไปเรื่อยๆจนรอบวงแขนเลยนะคะ เมื่อถักมาถึงตรงไหล่ตรงนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่5สลับกับ x 1หลักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะ ก็จะถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกระทั่งรอบวงแขนเลยนะคะ ตอนนี้เราถักมาถึงมุมรักแร้ที่เราเริ่มต้นแถวที่1นะคะ ถักโซ่5ค่ะ ถัก x ลงในห่วงแรกตรงนี้นะคะ ต่อไปจะขึ้นแถวที่2เราจะถักแบบวนนะคะ ถักโซ่5ค่ะ ถัก x 1หลักลงในช่องถัดไปตรงนี้นะคะ เอาเข็มกลัดมาร์กไว้นะคะว่าเราขึ้นแถวใหม่ตรงนี้ ถักโซ่5ค่ะ ถัก x ลงในช่องถัดไป ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถักโซ่5สลับกับ x 1หลักจนกระทั่งรอบวงเลยค่ะ เมื่อเราถักมาจนกระทั่งรอบวงแล้วให้ถักโซ่5แล้วก็ถัก x 1หลักลงในช่องที่เราเข็มกลัดไว้นะคะ เอาเข็มกลัดมาร์กไว้ค่ะว่าเราขึ้นแถวตรงนี้ ถักวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกระทั่งได้ความยาวของแขนเสื้อ82แถวค่ะ
เมื่อถักครบ82แถวเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะจะเห็นว่าตรงปลายจะบานเราไม่ได้เพิ่มหลักนะคะเขาจะบานของเขาเองแล้วลายเนี้ยมันจะมีความยืดหยุ่นค่ะเวลาเราดึงยืดเนี่ยแขนจะเล็กลงแต่ตรงปลายจะบานนะคะเดี๋ยวเรามาถักปลายแขนกันค่ะตรงปลายแขนเนี่ยเราจะถักสลับสีเหมือนตัวเสื้อนะคะถักโซ่5ห่วงโซ่ค่ะแล้วถัก X ลงในช่องที่เราเอาเข็มกลัดไว้เอาเข็มกลัดออกได้เลยนะคะเปลี่ยนไหมพรมสีใหม่นะคะวิธีเปลี่ยนไหมพรมก็ทำเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวดูตามไปเลยนะคะถักโซ่3ค่ะตัดไหมพรมเส้นเดิมออกนะคะแล้วเอาชายไหมพรมเส้นเก่ากับชายไหมพรมเส้นใหม่มัดติดกันไว้ค่ะถัก F 2หลักลงในช่องเดิมตรงนี้นะคะถักโซ่1ถัก F 3หลักลงในช่องถัดไปตรงนี้ค่ะถักโซ่1ถัก F 3หลักลงในช่องถัดไปตรงนี้นะคะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงแขนเลยค่ะเมื่อถักมาจนกระทั่งรอบวงแล้วให้เราเชื่อมแถวตรงนี้ค่ะถักโซ่4ห่วงโซ่ถัก F 3หลักลงในช่องตรงนี้นะคะถักโซ่1ถัก F 3หลักลงในช่องถัดไปค่ะถัก F 3หลักสลับกับโซ่1ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงเลยนะคะเมื่อเราถักมาจนกระทั่งรอบวงแล้วให้ถัก F 2หลักลงในช่องตรงนี้นะคะให้เชื่อมแถวตรงโซ่ที่เราถักขึ้นแถวตอนแรกนะคะให้เชื่อมตรงห่วงโซ่ห่วงที่3ค่ะตรงตัวแขนเราจะถักสีละ2แถวเหมือนตัวเสื้อนะคะเราจะถักทั้งหมด10แถวค่ะแถวที่3เปลี่ยนสีใหม่นะคะวิธีเปลี่ยนสีก็ทำเหมือนเดิมค่ะถักโซ่3ตัดไหมพรมสีเดิมออกนะคะแล้วเอาชายไหมพรมสีเดิมมัดติดกับชายไหมพรมสีใหม่ค่ะแถวที่3ถึงแถวที่10เราจะถักเหมือนกันเลยนะคะคือเราจะเพิ่ม F เป็น4หลักค่ะสลับกับโซ่1โซ่นี่นับเป็น1หลักนะคะถัก F อีก3หลักในช่องเดียวกับที่เราถักโซ่ขึ้นมานะคะ
ถักโซ่1ถัก F 4 หลักลงในช่องถัดไปค่ะถักโซ่1ถัก F 4 หลักลงในช่องถัดไปถักโซ่1สลับกับ F 4 หลักไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งรอบวงแขนเลยค่ะเมื่อเราถักมารอบวงแล้วให้เราเชื่อมแถวนะคะขึ้นแถวใหม่ถักโซ่4ค่ะถัก F 4 หลักลงในช่องถัดไปถักโซ่1สลับกับ F 4 หลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบวงแขนเลยค่ะเมื่อเราถักมาจนกระทั่งรอบวงแล้วให้ถัก F 3 หลักลงในช่องเดียวกับที่เราถักโซ่ตอนขึ้นแถวตรงนี้นะคะเสร็จแล้วให้เราเชื่อมแถวตรงโซ่ห่วงที่3ค่ะปลายแขนได้4แถวแล้วนะคะต่อไปจะเปลี่ยนสีค่ะเราจะถักสีละ2แถวนะคะซึ่งสลับสีไปเรื่อยๆให้ได้ทั้งหมด10แถวแล้วแถวจากนี้ไปเนี่ยจะถักเหมือนแถวที่3กับ4ตรงนี้นะคะก็คือถัก F 4 หลักสลับกับโซ่1นะคะพอถักสีม่วง2แถวเสร็จแล้วก็ถักสีเขียว2แถวเสร็จแล้วก็ถักสีน้ำตาลอีก2แถวก็จะครบ10แถวนะคะเมื่อเราถักปลายแขนครบ10แถวแล้วต่อไปให้เราปิดชิ้นงานค่ะ เสร็จแล้วให้เก็บชายไหมพรมให้เรียบร้อยนะคะ โดยใช้เข็มโครเชต์เดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะ เก็บชายไหมพรมแบบนี้ให้เรียบร้อยทุกเส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วให้ถักแขนแบบนี้อีกข้างหนึ่งของเสื้อนะคะ ถักเหมือนกันเลยค่ะ เมื่อเราถักแขนทั้งสองข้างเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาถักริมคอเสื้อกันค่ะ ถักริมคอเสื้อเราจะเริ่มต้นถักจากตรงนี้กันนะคะ
ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่าน ถักโซ่3ถัก F รอบคอเสื้อเลยนะคะ เดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะ เวลาถักให้ดึงชายไหมพรมมาด้านซ้ายแล้วก็ถักครอบเพื่อเก็บชายไหมพรมไปด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นมุมนะคะ เป็นมุมของคอเสื้อ ตรงนี้จะเป็นมุมตรงนี้นะคะ วิธีถักตรงมุมเดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะ พันหัวเข็ม แทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ควักไหมพรมดึงผ่าน พันหัวเข็มดึงผ่าน2ห่วงบนเข็ม พันหัวเข็มแทงลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ควักไหมพรมดึงผ่าน พันหัวเข็มดึงผ่าน2ห่วงบนเข็ม พันหัวเข็มแทงลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ควักไหมพรมดึงผ่าน พันหัวเข็มดึงผ่าน2ห่วงบนเข็ม จะมี4ห่วงบนเข็ม พันหัวเข็มดึงผ่านทั้ง4ห่วงบนเข็ม ตรงมุมของคอเสื้อทั้ง4มุมจะถักแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ถัก F ต่อได้เลยค่ะ เมื่อเราถักมาถึงมุมคอเสื้อตรงนี้เราก็จะถักเหมือนมุมด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วถัก F ต่อเลยนะคะ ถักแบบนี้ไปจนกระทั่งรอบคอเสื้อเลยค่ะ เมื่อเราถักมาจนกระทั่งรอบคอเสื้อแล้วให้เราเชื่อมแล้วก็ปิดแถวนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่2นะคะ แถวที่2เราจะถักทีถอยหลังนะคะ ถักโซ่2 พันหัวเข็มแทงลงไปในช่องข้างหลังโดยเว้นไป1ช่องนะคะ แบบนี้ค่ะ ถักทีถอยหลังนะคะ โดยเว้นไป1ช่องค่ะ
ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกระทั่งรอบคอเสื้อเลยค่ะเมื่อเราถักรอบคอเสื้อแล้วให้เราเชื่อมแล้วก็ปิดชิ้นงานนะคะคอเสื้อถักเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปเราจะมาถักชายเสื้อกันนะคะชายเสื้อเราจะถักเหมือนคอเสื้อเลยค่ะเริ่มถักจากมุมเสื้อตรงนี้นะคะใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านถักโซ่3ค่ะถัก F รอบชายเสื้อเลยนะคะเวลาถักอย่าลืมชายไหมพรมดึงมาด้านซ้ายแล้วก็ถักครอบเก็บชายไปด้วยค่ะถัก F แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบชายเสื้อเลยนะคะเมื่อเราถักมาจนกระทั่งรอบชายเสื้อแล้วให้เราเชื่อมแล้วก็ปิดแถวค่ะต่อไปขึ้นแถวที่2ถักโซ่2ค่ะถักทีถอยหลังโดยเว้นไป1ช่องนะคะถักเหมือนคอเสื้อเลยค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบชายเสื้อเลยนะคะเมื่อเราถักรอบชายเสื้อเสร็จแล้วให้เราเชื่อมแถวแล้วก็ปิดชิ้นงานค่ะ เสื้อเราถักเสร็จแล้วนะคะให้ตามเก็บชายไหมพรมให้เรียบร้อยนะคะตรงตัวเสื้อนี้เราจะไม่รีดนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ตัวเสื้อเนี่ยบางเพราะว่าถ้ารีดไปแล้วเนี่ยตัวเสื้อจะบางแล้วก็จะยืดด้วยนะคะเราจะรีดแค่ตรงบริเวณแขนเสื้อเท่านั้นค่ะเราจะรีดเฉพาะตรงแขนเพราะว่าเราต้องการให้แขนเนี่ยยืดออกแล้วก็ให้บางแล้วก็พลิ้วอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะเสื้อตัวสวยของเราฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TJ Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ